แบฮักเคยปวดค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel แบฮักวันนี้เพียวไม่ได้มาบวชแบบพิการนะคะ วันนี้เพียวมาโดนโลกลึกกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะแค่ช่วยกันเก็บลงถังมันยังไม่พอหรอกครับเราต้องช่วยกันหยุดสร้างด้วยเพื่อให้พี่ทะเลได้รับความสุขให้พี่น้ำตกได้พักให้พี่ภูเขาได้มีวันหยุดและสุขรับสิ่งดีๆให้ทุกวันเป็นวันหยุดสร้างขยะพกถุงผ้ากล่องข้าวกระติกน้ำไปเที่ยวด้วยกันเห็นไหมวิวสวยเลยลดโลกเลอะกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยป้าเข้าไปแล้ว Noสำหรับโลกเลอะวันนี้เพียวก็มีคำถามให้เพื่อนๆใครเป็นผู้ช่วยของเพียวกอไก่คือพ
อเพียงกับลาเบลขอใครคุณพ่อกับคุณแม่อย่าลืมคอมเมนต์บอกให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง Kiddybuddy ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายคิดดี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกันแล้วไปด้วยกันบ๊ายบายพิเศษหรือธรรมดาตูนาใส่มือเปล่าเอาแล้วก็โจก